นี่เลยครับเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ออกงานให้ตามเชียร์กันบ่อยๆนะคุณอภิยาแต่ครั้งนี้แฟนคลับของคุณคริสติน่าอากิล่าชื่นใจเลยครับเพราะว่า Queens of Dance จัดเต็มเพลงดังในกิจกรรม Pet Charity บุญนี้ช่วยน้องของชมรมรักสัตว์ OCC ครับที่นำรายได้ส่วนหนึ่งและก็ยอดเงินบริจาคไปช่วยเหลือค่ารักษาค่าวัคซีนให้กับหมาแมวจรในเขตกรุงเทพครับนอกจากมาช่วยด้วยใจในฐานะคนรักสัตว์แล้วครับคุณตินายังฝากถึงบรรดาเจ้าของด้วยว่าให้เห็นความสำคัญของการดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยเพราะว่าเป็นการลดปัญหาหมาแมวจรในอนาคตครับบางคนเนี่ยมาเห็นหลายๆคนแล้วล่ะที่แบบว่าอยากเลี้ยงพอมาเลี้ยงจริงก็ไม่ได้ใส่ใจก็ไม่ได้ดูแลสุนัขเลยแล้วมันนั่นคือปัญหาก็จะมีการละเลยแล้วเอาไปแบบบางคนเอาไปทิ้งเอาไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะฝากคนที่แบบว่าคิดที่จะเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวจริงๆว่าต้องคำนึงถึงระยะยาวด้วยคนที่จะเลี้ยงจริงๆแล้วเนี่ยต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ให้ดีว่าคุณสามารถที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินเขาค่าฉีดวัคซีนเผื่อเขาเวลาเขาไม่สบายดูแลเขาได้หรือเปล่าไม่ใช่พอถึงเวลาไม่ไหวแล้วเอาเขาไปปล่อยที่วัดหรือเอาไปปล่อยข้างถนนนะว่ามันสงสารเขาอะที่ทำมายังไม่เคยมีศิลปินดังระดับประเทศมาช่วยซัพพอร์ตกับชมรมเลยนะคะเพราะว่าชมรมเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มจิตอาสาแบบเล็กๆอ่ะคือช่วยเหลือกันเองเพื่อที่ลดปัญหาเพราะว่าถ้าทำหมันมันก็ตัดตอนที่จะเรื่องของถูกทอดทิ้งเรื่องของพิษสุนัขบ้าทั้งหลายแหล่ได้ไงมันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นเพราะว่าของชมรมได้แต่ว่าไปแก้ปลายเหตุไปจับมาทำหมันให้ต่อไปเนี่ยมีเซเลบมีคนดังเนี่ยมองเห็นคุณค่าของจุดนี้แล้วไปกระจายต่อมันก็จะช่วยลดปัญหาสัตว์ถูกทอดทิ้งยอมรับครับว่าชอบสุนัขมากกว่าแต่ก็เลี้ยงแมวในบ้านหลายตัวเหมือนกันครับคุณอภิยาส่วนหนึ่งก็เป็นแมวจรจัดนี่แหละที่เจ้าตัวเคยช่วยเหลือเอาไว้ที่ผ่านมาก็มีทั้งแมวมาออกลูกเป็นโรคเจ็บป่วยก็มีครับบางตัวเนี่ยถึงขนาดว่าต้องรักษากันเป็นเดือนๆก็มีนะซึ่งก็ยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งครับดูแลจนหายดีทุกตัวแถมยังประกาศช่วยหาบ้านผ่าน IG แล้วก็ Facebook ของตัวเองอีกด้วยรวมถึงประสานกับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราครับของคุณเก๋ชลดาให้พี่น้องในวงการบันเทิงช่วยกันเป็นกระบอกเสียงอีกแรงครับที่บ้านที่นาแมวจรจัดมาเพียบมากนะคะแล้วก็แบบเหมือนมาแบบมาเป็นลูกแมวเลยก็มีนะคะมาแบบบาดเจ็บไส้ทะลักก็มีแล้วก็มาแบบเหมือนคนเอามาปล่อยในบ้านมีปลอกคอมาเป็นคู่เลยแล้วไม่ไปไหนเลยก็อยู่แต่ในบ้านก็มีอย่างของล่าสุดของบ้านตินาเนี้ยมีแมวจรจัดมาคลอดลูกที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็พอมันคลอดลูกที่บ้านเนี่ยแล้วมันเป็นหวัดแมวเพราะฉะนั้นตามันแบบคือตามันไม่ดีเลยตาเสียถ้าเหมือนตาจะทะลักเลยก็เลยติดต่อทาง The Voice อะไรเงี้ยก็คือช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำหมันการฉีดวัคซีนให้พวกสัตว์เหล่านี้ค่ะพี่นาคิดว่าจะเป็นศิลปินหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสนะคะที่เราจะได้บอกต่อกับคนจำนวนมากๆเนี่ยนะคะก็ควรจะทำนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุนัขแมวหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะอะไรที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้เพื่อที่จะให้สังคมเราน่าอยู่นะคะเราก็ควรจะทำค่ะพี่นินารักสัตว์เนาะแบบว่ายังไงเดียวคือปกติพี่เขาก็ชอบสัตว์อยู่แล้วคือแบบเห็นสัตว์อะไรเงี้ยเขาก็ชอบเล่นรู้สึกว่าเอ็นดูเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดเจอที่มาคลอดที่บ้านเรามีปัญหาอ่ะเขายิ่งแบบสงสารมากเงี้ยค่ะพาไปรักษาแมวมาคลอดที่บ้านนะคะแล้วเหมือนมันติดเชื้อไวรัสที่ตาบอดสองข้างประมาณ 3-4 ตัวเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็ไลฟ์มาบอกว่าแบบมีใครสนใจที่จะรับไปอุปการะไหมใช่เพราะว่าพี่นินาช่วยรักษาเขาจนหายแต่ว่าพี่นินาไม่สามารถที่จะดูแลน้องแมวทั้ง4ตัวได้เพราะว่าที่บ้านเขาก็มีนกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบางคนแบบฝากตังค์ซื้อขนมอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนก็ถ้าเขาเลี้ยงอยู่แล้วก็มีแบบบอกว่าหมอที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยอย่างเงี้ยค่ะนอกจากศิลปินดังแล้วครับงานนี้ยังได้แมวเซเลบสายประกวดด้วยที่เห็นพี่เฮิร์นฟ้าแมวอ้วนครับแล้วก็มัคคิทายานครับแมวหล่อยันดาวอังคารโอ้โหดูสีหน้านะคุณอภิยาหล่อยันดาวอังคารจริงๆมาช่วยเรียกความสนใจจากทาสแมวครับขายกอดสมทบทุนช่วยเหลือแมวจรจัดด้วยครับ